สวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Happy DIY อีกแล้วนะคะช่อง DIY นะคะอะไรมุ้งมิ้งน่ารักนะคะอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Happy DIY
ำเค้กนะเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันค่ะรสชาติไม่ว่ายี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะไอตัวเค้กกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปทำหน้าเค้กกันนะค่ะสำหรับคลิปนี้มินลาไปก่อนนะคะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้กำลังใจช่อง Happy DIY ด้วยนะคะและอย่าลืมกดแชร์เพื่อบอกต่อคลิปดีๆค่ะแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ